การเลี้ยงลูกให้มีความสุขเหมือนที่เลสเป็นแพทเชื่อว่าแม่ต้องมีความสุขก่อนลูกเราอ่ะมันคือหัวใจเราอ่ะถ้าเขาไม่ได้รักลูกเราได้เท่ากับที่เรารักลูกเราเลยอ่ะถ้าไม่ได้มันคุยกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะคือเพื่อนอ่ะเดินมาถามหนูว่าพ่ออยู่ติดคุกเหรอไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนพูดนะคะไม่ได้อยากรู้ถามว่าเลรู้สึกยังไงนั่นคือสิ่งที่แพทย์อยากรู้จากลูกของแพทย์วงกลมของเราอ่ะคือมันจะเต็มอยู่แล้วมันขาดอยู่นิดนึงไม่ใช่เงินไม่ใช่อะไรเลยมันคือความสุขจากคู่ชีวิตแล้วเผอิญเขาคือคนนั้นมีผัวไม่มีถูกผิดมีแต่ความสุขกับไม่สุขก็เลิกมีความสุขก็ไปต่อจริงๆอ่ะคือเราไม่รู้ว่าเรารักคนข้างๆมากขนาดไหนไม่รู้แต่พอเราแค่นึกอ่ะถ้าพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วอ่ะไม่ได้อยู่ยังไงวะแพทย์มองหน้าผู้ชาย2คนในชีวิตอะแล้วแพทย์รู้สึกว่าโอเคถ้าเรามี2คนนี้น่าจะมีความสุขที่สุดเราจะมีลูกให้คุณนะขอต้อนรับสู่ Mothership Podcast นะคะ playlist ใหม่ของพวกเรา3แม่แอมแม่แอร์แล้วก็แม่เดียนเองค่ะ Mothership Podcast นะคะก็จะเอาประเด็นของเรา3คนนะประสบการณ์ของแม่ทั้ง3ที่อาจจะไม่เหมือนกันหรือเหมือนกันบ้างนะคะมาแชร์แล้วก็ลงลึกเข้าไปอีกเผื่อมันจะเป็นประโยชน์ต่อแม่ทางบ้านคือจะไม่ใช่แค่เรื่องของเรา3คนเท่านั้นนะคะแล้วก็จะมีแขกรับเชิญวนเวียนมาไม่ว่าจะเป็นคุณแม่คุณพ่อหรือว่าผู้เชี่ยวชาญเพราะว่าเชื่อว่าแต่ละบ้านปัญหามันอาจจะไม่เหมือนกันก็คืออยากจะมาหาทางออกด้วยกันนะคะแล้วก็มาแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกันใช่แล้วซึ่งเรื่องราวในวันนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับครอบครัวที่แยกทางกันแล้วสมมติว่าคุณพ่อหรือคุณแม่จะต้องมีแฟนใหม่เราจะต้องบอกกับลูกยังไงเราจะต้อง manage ชีวิตยังไงแล้ววันนี้แขกรับเชิญพิเศษของพวกเราที่เราจะเชิญมาพูดคุยกันก็คือแม่แพทย์ณภพาสวัสดีทั้ง3ท่านสวัสดีค่ะคุณแม่คุณแม่เราเป็นหนึ่งคนที่ติดตามแม่แพทย์ครอบครัวของแม่แพทย์น้องเรซิ่งก็ติดตามตั้งแต่เด็กๆแล้วตอนนี้ก็มีพ่อพีมาด้วยอย่างเงี้ยเป็นครอบครัวที่น่ารักเราก็เลยคิดว่าเป็นคนที่เหมาะที่จะมาคุยนี้เพราะว่าเชื่อว่าผ่านอะไรมาเยอะมากกว่าจะมีทุกวันนี้อะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่าทุกคนที่ฟังอยู่แล้วก็ดูอยู่ก็คงสงสัยเหมือนกันว่าแม่แพทย์manage ชีวิตมายังไงกับลูกกับตัวเองกับชีวิตที่แบบเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้น้องเรซิ่งอยู่เท่าไหร่แล้ว8 ขวบค่ะเท่ากับดีแลนด์เลยดีแลนด์ก็8-9 ขวบใช่แล้วตอนนี้คือแบบhandle ลูกยังไงคือรู้สึกตอนนี้โตเป็นหนุ่มหรือยังไม่พี่เลสยังในสายตาแม่เขาก็ยังเป็นเด็กติดแม่ติดครอบครัวซึ่งเราโอเคมากๆชอบอยู่ในวงล้อมของพ่อกับแม่เรารู้สึกดีคือเขาจะไม่ได้แบบต้องไปปีกวิเวกแล้วด้วยความที่บ้านไม่ได้แบบให้ลูกเล่นมือถือตลอดเวลาค่ะส่วนใหญ่เราชอบทำกิจกรรมอย่างเช่นสมมติแพทไลฟ์ทุกวันใช่ไหมแพทก็จะให้เวลาไลฟ์ตัวเองชั่วโมงนึงก่อนหน้านี้แพททำหนักมากแล้วทุกครั้งเวลาแพทขึ้นไลฟ์ลูกจะถามว่าแม่ไลฟ์อีกแล้วหรออะไรอย่างเงี้ยเหมือนพอเวลาเราไลฟ์เราต้องการพื้นที่แล้วทุกคนต้องอยู่ในความสงบเขารู้สึกว่าแบบไม่สนุกเขาอยากแบบบางทีเขาอยากสนุกอะไรอย่างเงี้ยด้วยเขาก็เลยเข้ามาไลฟ์ด้วยเขาก็มาไลฟ์บ้างค่ะแต่แพทไม่ได้บังคับแพทรู้สึกว่าวัยเขาไม่จำเป็นต้องมาทำอะไรอย่างนี้ถ้าไม่อยากทำเขามีอะไรอีกมากมายที่เขาต้องทำแต่ว่าพอมันอยู่ในสายตาซึ่งกันและกันเขาเห็นว่าแม่เขาทำอะไรแพทว่าเดี๋ยวมันก็ซึมซับกันไปเองคนอาจจะไม่รู้เนาะพอเห็นว่ามีน้องเรซิ่งแบบแม่แพทไลฟ์ตลอดน้องเรซิ่งเล่นตลอดอยู่ในไลฟ์เรื่อยๆเนี่ยคนอาจจะคิดว่าแบบน้องเขาก็ดูโซเชียลเล่นโทรศัพท์แต่เปล่าคือน้องไม่เล่นโทรศัพท์น้อยมากค่ะเราจะมีเวลามากๆคืออย่างไปโรงเรียนอย่างเงี้ยเขาเลิกก็บ่าย 3แล้วทั้งว่าเขาไม่ได้แตะโซเชียลเลยกลับมาน้องเลต้องเรียนพิเศษอีก2 ชั่วโมงนะคะที่บ้านทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ถามว่ามันหนักไหมถ้าถามแพทคือถ้าเราไม่จัดการตั้งแต่ตอนเนี้ยเขาจะไม่ได้อะไรเลยแล้วเราก็รู้ศักยภาพของลูกเรารู้ว่าเราให้เขาท่อง A ถึง A B C D พอเราถามว่าตัวแรกคืออะไรมันตอบดีคือจบแล้ว มันจบแล้วมันจบที่ต้องเรียนพิเศษแล้วแหละแปลว่าเขาจะเลิกเรียนตอน 5 โมงบ้าง 5:50 คือมันเลทไปละก็จะเป็นเวลาดินเนอร์แล้วเวลาเข้าเย็นของครอบครัวแล้วหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแม่ลงไลฟ์พอดีถึงเวลาสแมทโบเล่นเกม Nintendo กันและซึ่งความโชคดีคือคุณสามีเนี่ยเขาเหมือนเด็ก
เขาโตแต่ตัว แต่สมองเขาคือเด็กเลยก็คือเหมือนเป็นพี่เลสซิ่งไม่เกิน5 ปีอ่ะโถเขาอ่ะเป็นคนที่ชอบหาอะไรทำคือเขาจะเป็นคนไม่ใช่แบบโยนมือถือให้ลูกไม่ใช่เลยนะต้องมาหาอะไรเล่นด้วยกันวันๆอ่ะแพทนั่งดูว่าแบบวันนี้อะไรจะมาส่งคือถ้าเป็นในสายของเราก็จะเป็นพวกเครื่องสำอางเสื้อผ้าแต่ถ้าเป็นชื่อคุณชานนท์ปุ๊บเนี่ยแพทจะขอแกะดูก่อนเพราะว่ามันจะเป็นที่เลี้ยงมดเขาก็จะดูว่าลูกเขาสนใจอะไรใช่ไหมที่เลี้ยงมดเขาเห็นว่าช่วงนี้เลดศึกษาเรื่องมดชอบมดเขาก็ไปซื้อกล่องเลี้ยงมดมาเสร็จช่วงเนี้ยเขาสไลด์ดูมันมีกล้องจุลทรรศน์อันเล็กเขาก็ซื้อกล้องจุลทรรศน์เพื่อหาอะไรมาให้เลดได้ทำเป็นแอคทิวิตี้กลายเป็นว่าเลดไม่ได้อยากต้องดูทีวีหรือมือถือหรือโซเชียลเขาอยากจะเนี่ยเล่นเกมการ์ดหรือไม่ก็เนี่ยวิ่งไล่จับมดแมลงสาบจิ้งจกอะไรก็แล้วแต่เพื่อเอามาส่องกล้องแล้วมีอะไรที่แม่แพทแบบไม่โอเคไหมที่เขาสั่งเขามาเล่นกันไอ้พวกเลี้ยงมดเลี้ยงอะไรเงี้ย คือเราก็บอกว่าเฮ้ยแม่แพ้มดแม่แพ้ทุกอย่างในโลกเลยแล้วเลี้ยงมดกันเนี่ยนะแล้วเกิดมันหลุดขึ้นมาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าแม่แต่เราจะได้เรียนรู้วงจรชีวิตมดหรือว่าตอนนั้นนะที่คุยกับพี่เดียคือเลี้ยงหนอนเพื่อให้กลายเป็นผีเสื้อนี่ไงก็เลี้ยงเหมือนกันนี่ใช่สำหรับเด็กวัย 8-9 ขวบมันก็เป็นอะไรที่แบบ exciting แล้วน่าตื่นเต้นมากก็เป็นอะไรที่ทำให้เขาห่างจากพวกโซเชียลมีเดียจอทีวีได้เยอะช่วงนี้เป็นช่วงหาสิ่งที่เขาชอบซึ่งก็ยังหาไม่เจอซึ่งชอบไปหมดยังหาไม่เจอเช่นประมาณ 5-6 ขวบเนี่ยก็พาไปคาเฟ่ซึ่งคาเฟ่นั้นอ่ะเป็นคาเฟ่ที่มีสอนขี่ม้าเป็นชอบมากแม่นู่นนี่นั่นโอเคแม่ลงไปเลยเรียนขี่ม้าจัดไปเรียนอยู่ 5-6 ครั้งบอกไม่ชอบเลยก็ต้องได้ลองไงก็ต้องได้ลองไม่เหมือนกันถุงกอล์ฟที่บ้านก็ 2-3 ถุงเหมือนกันเป็นวัยการค้นหาตัวเองของเด็กๆแต่ว่าอันนี้ดีมากเลยนะที่เขาแบบหากิจกรรมให้ลูกทำแล้วก็เหมือนกับว่าพอลูกรู้ว่ากลับมาต้องเรียนพิเศษแล้วเดี๋ยวต้องมีกิจกรรมทำต่อคือเขารู้ว่าวิถีชีวิตของเขาจะเป็นยังไงซึ่งจริงๆมันเป็นคำแนะนำที่ดีในการที่จะให้ลูกรู้ว่ารูทีนของตัวเองในแต่ละวันเนี่ยเป็นยังไงคุณพีออกไปพอดีก็ขออนุญาตย้อนนิดนึงย้อนเรื่องราวตอนนู้นค่ะแม่แพทตอนที่เรารู้แล้วว่าเราจะไม่ได้อยู่กับคุณพ่อของน้องแล้วเรามีวิธีการคุยกับน้องยังไงเพราะว่าตอนนั้นน้องก็ยังเด็กอยากรู้ว่าแม่มีวิธีการในการบอกเขาหรือมีวิธีในการที่จะตั้งใจไม่บอกให้เขารู้เองถ้าถามแพทนึกย้อนกลับไปแพทไม่ได้พูดกับลูกเลยดีกว่าไม่รู้ว่าเพราะอะไรเพราะว่าช่วงที่เราต้องแยกย้ายกันเขาก็เด็กมากๆค่ะน่าจะขวบกว่าพอขวบกว่ามันไม่รู้จะต้องพูดอะไรเขาไม่ได้รับรู้อะไรพอแยกย้ายปุ๊บอะมันเหมือนเราไม่ต้องพูดแล้วเขาอยู่กับเราตลอดอะค่ะแต่สิ่งที่เราบอกเขาเราแค่บอกว่าคนเนี้ยคือพ่อของเขาค่ะส่วนความรู้สึกมันเป็นส่วนของลูกแพทไม่สามารถที่จะโยนความรู้สึกให้ลูกได้หมายความว่าแพทไม่สามารถจะบอกให้เขารักใครได้มันต้องเกิดจากความรู้สึกของคนคนนึงเพราะฉะนั้นอะไอความรู้สึกของเขาอะแพทไม่รู้ว่ามากน้อยแค่ไหนแต่ความเข้าใจเขามีจะมีครั้งเดียวเลยอะที่เขาเลือกที่จะถามค่ะเผอิญว่าวันนั้นมันเป็นข่าวใหญ่มากๆวันที่คุณพ่อของน้องเนี่ยได้มีโอกาสที่ได้กลับมาใช้ชีวิตอีกครั้งหนึ่งถูกไหมคะที่ว่ามันเป็นข่าวใหญ่อะตอนนั้นเขา7 ขวบแล้วอะเขาเข้าใจแล้วตัวเขาอะเข้าใจแต่เพื่อนเขาอะเนี่ยเพื่อนเขาอะอาจจะยังไม่เข้าใจวันที่ลูกกลับบ้านมาเนี่ยคำถามของลูกวันนั้นคือพ่อติดคุกคำนี้เลยเขาใช้คำนี้เลยคือแพทย์ก็ถามว่าอะไรนะคือเพื่อนอะเดินมาถามหนูว่าพ่ออยู่ติดคุกเหรอคำถามเนี้ยมันทำให้รู้สึกว่าเด็กอะไม่มีทางรู้หรอกไม่มีทางเข้าใจหรอกเขาเพิ่งจะเข้า7 ขวบเองอะแสดงว่าคนรอบตัวเขาอะจะต้องเสพข่าวนี้แล้วพูดแต่คำถามของแพทย์อะที่วันนั้นแพทย์คุยกับลูกกลับไปอะแพทย์ถามคำแรกเลยว่าไม่ได้ถามว่าใครเป็นคนพูดนะคะไม่ได้อยากรู้ถามว่าเลรู้สึกยังไงนั่นคือสิ่งที่แพทย์อยากรู้จากลูกของแพทย์เขาบอกเฉย
เฉยๆคือยังไงลูกก็มันต้องรู้สึกอะไรอ่ะคือเฉยๆแพทก็เลยแบบโอเคมันอาจจะเป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้คุยกับเขาเพราะว่าเราไม่เคยพูดเรื่องนี้ค่ะมันก็เลยเป็นโอกาสที่แพทบอกว่าโอเครู้สึกยังไงกับป๊าบ้างรู้สึกยังไงเขาไม่รู้สึกจริงๆนะเขารู้สึกเฉยๆเขาไม่รู้สึกโกรธเพื่อนไม่ได้รู้สึกโกรธคำถามแล้วก็ไม่รู้สึกว่าการเข้าไปอยู่ข้างในมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีพอเขามองว่าพ่อเขาไม่ใช่คนไม่ดีแล้วแพทก็พยายามสังเกตว่าลูกเราไม่รู้สึกจริงๆหรอหรือว่าเขาแค่พูดอะไรคือไม่รู้สึกจริงๆหรือว่าแค่พูดอันนี้สิ่งที่พ่อแม่สำคัญมากคือการไม่ปล่อยผ่านเลยแพทย์สังเกตว่าเขาแค่พูดให้เราสบายใจหรือเขาไม่รู้สึกจริงคือเขาไม่รู้สึกจริงๆคือเขาเมนชั่นวันนั้นอะแล้วเขาจบเขาล่าเริงเหมือนเดิมเขาไม่เคยพูดเรื่องนี้อีกเลยอะอีกเลยถามนิดนึงอย่างเราเนี่ยในฐานะแม่ใช่ไหมเราต้องมีการเตรียมกับตัวเองไหมว่าโอเคฉันน่ะอยากจะให้ลูกมีเวลากี่เปอร์เซ็นต์ที่จะต้องเจอพ่อของเขาหรือจะต้องแบบต้องบริหารอะไรไงให้กับลูกอ่ะเรามีกฎในที่แบบอยู่ในใจไหมถ้าถามแพทนะแพทแบบปล่อยค่ะคือปล่อยเลยอะค่ะธรรมชาติไลฟ์สไตล์แพทเป็นยังไงเลสก็ต้องปรับให้เข้ากับแม่แพทไม่ใช่คนปรับเข้ากับลูกนะคะคือมันแล้วแต่บ้านบางบ้านคือทิ้งความเป็นตัวตนตัวเองเพื่อลูกของฉันแต่ฉันคือเธอต้องปรับตามฉันหาเลี้ยงเธอจ้าเธอจ้าจริงๆคือแพทเป็นอย่างนี้คืออะไรจ้างอแงเพื่อนี่จ้าทำงานจ้าไปจ้าไปทำงานนั่งจากคาร์ซีทไปบึ้งป้างไปขับรถไม่ต้องร้องจ้าแต่ถึงแล้วก็ไปอยู่กับคนอื่นจ้าเดี๋ยวแม่ทำงานแป๊บเดียวนมแพมเพิร์สพร้อมอย่างงอแงให้มากนี่คือไลฟ์สไตล์แพทมันดีนะเพราะว่าเขาจะเก่งแพทไม่ได้ปรับนะเพราะบางคนแพทเห็นแบบโอเคฉันจะออกจากงานใช่ฉันจะแบ่งเวลาไม่นี่มันคือชีวิตฉันเลสจริงๆการเป็นแม่คือโอเคเสียสละใช่แต่คุณไม่ต้องทั้งหมดเสียสละตัวเองขนาดนั้นคุณก็ยังเป็นชีวิตของตัวเองอะไรใดๆอยู่แล้วก็มีลูกได้ไม่แต่ว่าที่เดียเขาอยากถามอ่ะคือแม่แพทมีจากการที่ต้องแยกทางกับคุณพ่อด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรามีไม่จัดกฎต้นไหมว่าแบบกี่เปอร์เซ็นต์เขาต้องไปวันไหนอะไรอย่างเงี้ยไม่มีเลยไม่จอยไม่สะดวกไม่หมายถึงไม่สะดวกแม่ยุ่งอยู่แล้วจ้าไม่สะดวกจัดเวลาไม่สะดวกจัดเวลาก็คือไม่สะดวก ever ตอนนั้นแพทมองอย่างนี้คนเราอะโตขึ้นมาวันนี้เรามีลูกเนาะเราต้องรู้ดิโพสิชันเราอะเราเพิ่มอีก1ตำแหน่งค่ะถ้าตราบใดคุณยังคิดเรื่องตรงนี้ไม่ได้แล้วยังต้องให้คนอื่นจัดแจงอะไม่ต้องเรียกร้องอะไรแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทมองว่าคุณอยากเจอคุณทักมาโอเคสะดวกก็เจอไม่สะดวกก็วันอื่นไม่มีเหตุผลที่จะต้องมานั่งโทรจิกโทรตามไหวก็ให้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรแต่แบบเนี้ยใช้ได้ไม่ทุกบ้านนะคะใช่แล้วแต่บ้านเอาพูดตรงๆเขาก็ไม่ได้มีแรงซัพพอร์ตถูกไหมค่ะบางบ้านเนี่ยเขาต้องดิเพนกับคุณสามีเพราะนั้นเขาจะก้าวร้าวเหมือนเราไม่ได้ใช่ไหมเขาจะก้าวร้าวแบบเราไม่ได้เพราะเราเป็น independent woman นะคะเพราะเราเป็น working woman ค่ะเรามองแล้วว่าเลี้ยงลูกคนเดียวสำหรับเราอ่ะมันโคตรชิลเลยสบายมากๆเราถึงเป็นอย่างนี้เราถึงเป็นอย่างนี้ได้แต่สำหรับบางบ้านเนี่ยมันไม่ได้อันเนี้ยแพทก็เข้าใจแต่แพทก็อยากให้ยึดความสุขของตัวเองเป็นหลักการเลี้ยงลูกให้มีความสุขเหมือนที่เลสเป็นอ่ะแพทเชื่อว่าแม่ต้องมีความสุขก่อนไม่งั้นเด็กจะไม่ได้เหมือนวันที่แพทได้รับคือวันที่แพทโตมาเนี่ยคุณย่าแพทเป็นคนเลี้ยงค่ะเขาเลี้ยงแพทเป็นลูกจนวันที่แพทอายุ20แพทเพิ่งมาได้รู้ความจริงว่าคนที่เลี้ยงไม่ใช่แม่นั่นคือย่าแต่ถามว่าทำไมแพทไม่ใช่เด็กมีปัญหาเพราะแพทไม่เคยขาดความรักเลยแม้แต่วินาทีเดียวแล้วแพทก็เอาอันนั้นอะมาเลี้ยงลูกว่าถ้าวันเนี้ยมันเต็มเขามีความเขาจะไม่ในหัวเขาจะไม่คิดอะไรเลยนอกจากคำว่าวันนี้ไปไหนดีวันนี้กินอะไรดีเขามีแค่นี้แล้ววันเนี้ยแพทก็มองว่าแพททำได้เพราะแพทดูการเติบโตของเลส8 ขวบมาเนี่ยแพทไม่เคยเจอวัยทอง terrible 2 terrible 3ไม่มีแต่แม่เนี่ย terrible อย่างเดียว
ประสาทดูคนเดียวแต่ลูกเนี่ยไม่มีเลยเขาแบบแพทก็บอกว่าแพทอะถือว่าเป็นแม่ที่โชคดีมากๆที่แพทอะมีเขาเป็นลูกค่ะตั้งแต่เดย์วันที่แพทท้องอะแพทไม่เคยdepress แพทไม่เคยแพ้ท้องแพทไม่เคยอ้วกไม่เคยนอนไม่หลับไม่เคยกินไม่อิ่มแพทขับรถไปทำงานจนวันสุดท้าย12เนี่ยแพทยังไปนั่งรายการสามแซ่บอยู่เลยแล้วแพทจำได้แม่ชมถามแพทว่าคลอดวันไหนแพทบอกอ๋อพรุ่งนี้ แล้วแม่ถามแล้วมานั่งตรงนี้ทำไม ทำไมหนูไม่ไปโรงพยาบาลหมอเขาบอกว่าก็เตรียมตัว5 ชั่วโมงก็มีเวลาอยู่เราผ่าคลอดอะเนาะเราไม่ต้องไปบ่งไปเบ่งอะเนาะก็ถามว่าหนูต้องทำยังไงหมอพูดก็5 ชั่วโมงแล้วก็อ่ะก็เสร็จ3แซ่บอะเนาะเดี๋ยวจะกลับบ้านไปอาบน้ำสระผมกรีดอายไลเนอร์นิดหน่อยอันนี้ที่คิดคือแต่งหน้านิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไป5 ชั่วโมง5 ชั่วโมงเตรียมตัวอะไรแล้วก็เดี๋ยวก็อูแวะแล้วซึ่งเราก็มีงานต่อแล้วด้วยก็จะมีลิสต์อยู่ว่ามีลิสต์แต่เขาบอกให้พักเถอะเพราะว่ามันเดินไม่ไหวก็เลยขอเขาพักเดือนนึงอุ้ยเดือนนึงนี่น้อยนะเดือนเดียวแพทขอพักเดือนนึงหลังจากที่พอขยกตัวได้ก็ลุยขยกตัวได้มันเจ็บเข้าใจค่ะ Racing อ่ะไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นเด็กแฮปปี้ชีวิตมีความสุขแม่ก็มีความสุขก็ทำงานเลี้ยงลูกทุกอย่างโอเคแล้วในวันที่แม่พบรักครั้งใหม่อย่างเงี้ยมันก็ต้องมีการคุยกันบ้างแหละว่าแบบแพทมี Racing นะเราพี่ดีทุกคนรู้ว่าหนูมีลูกใช่ไหมแล้วเราต้องแบบคุยกับเขาแม้คนที่เข้ามาต้องรู้อยู่แล้วกำแพงด่านแรกเลยคือฉันคือแม่ไม้ลูกหนึ่งค่ะแต่แพทอะเป็นคนที่คิดแค่ว่าเฮ้แม่เลี้ยงเดี่ยวมา3 ปีแล้วเนี่ย33-34เองยังสวยแซ่บด้วยถูกไม่อยู่คนเดียวไหมวะโอ้โหอุตส่าห์รักษาตัวเองเรือนร่างมาขนาดนี้เราต้องคุยกับใครแล้วแหละเราต้องเริ่มคุยกับใครบ้างก็นั่นแหละก็เป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองในการเริ่มคุยซึ่งเวลาเราคุยกับใครเราไม่เคยต้องพูดอะไรกับลูกเลยไงคือลูกก็เห็นว่าเนี่ยเพื่อนแม่แหละถ้าอยู่ได้นานหน่อยก็คงเป็นแฟนมั้งอ๋อเขาเข้าใจทุกอย่างนี่คือเลสเพราะเขาสนิทกันมากกันแล้วจนคนเนี้ยคือเป็นคนที่โคตรฉลาดคุณพีฉลาดมากคุณพีเขารู้จุดอ่อนในชีวิตแพทคือลูกคือหัวใจและลมหายใจถ้าลูกรักเขาได้นะทุกอย่างมันจะเพอร์เฟกต์มากๆเข้าทางลูกแพทกล้าพูดเลยนะก่อนคุณพีอ่ะไม่มีใครที่ทำให้เลสรักได้เท่าเลยอ่ะคือแพทดูลูกมาตลอดแพทรู้ถ้าลูกพูดไม่เนี่ยไม่ต้องห่วงจะไม่ได้ไปต่ออยู่แล้วแพทเอาลูกเป็นหลักลูกเราอ่ะมันคือหัวใจเราอ่ะถ้าเขาไม่ได้รักลูกเราได้เท่ากับที่เรารักลูกเราเลยอ่ะแต่ไม่ต้องเท่าก็ได้ขอครึ่งนึงอ่ะถ้าไม่ได้มันคุยกันไม่ได้อยู่แล้วเดย์วันปุ๊บคุณพีเลยตรงมาจากภูเก็ตมายังไงเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าเขาไม่ใช่มาจีบยังไงฉันจีบเขาจบมันยิ้มมันอยากให้ผมพูดคำนี้มันอยากผมคือเวลาไปไหนเนี่ยเขาจะชอบบอกว่าแพทจีบผมคือเขาอยากให้แพทพูดคำนี้แพทก็บอกไม่คุณน่ะจีบผมไม่ยอมมันก็จะบอกว่าแล้วใครทักหาผมก่อนโอเคผมจีบคุณครับเรื่องราวอ่ะคือแพทอยากทำรายการเกี่ยวกับคนโสดเอามาออกรายการตัวเองตอนนั้นอยากทำว่าไม่ได้เรื่องหรอกแล้วเลขาคนเก่าอ่ะเขาบอกตันเนี่ยน่าสนใจตันเนี่ยเขาว่าออกรายการของพี่เอมตามใจตุ๊ดทรงเอแล้วถ้าย้อนกลับไป3 ปีกว่าตำรวจเห็นต้องเรียกตรวจเยี่ยวอ่ะคือชอบแบบนี้ทรงเอที่แท้ทรูแล้วแพทก็เลยลองเข้าไปดูบอกว่าเฮ้ยเซอร์ไพรส์ทรงแบบตำรวจตรวจเยี่ยวอ่ะแต่พูดภาษาอังกฤษแบบ British accent Can I have a bottle of water ฉันต้องดิวคนนี้มาออกรายการฉันมาออกรายการฉันต้องดิวฉันเซิร์ช IG ชานนวูว้าวสวัสดีจ้าแพทนะจ๊ะพี่แพทนะจ๊ะพี่แพทตอนแรกไม่รู้ว่าอายุเท่าไหร่เขาแบบแพทนะอยากเชิญมาออกรายการด้วยนะคุยไปคุยมาส่งรูปตัวเองไปให้เขาดูแล้วถามเขาว่าในรายการมันต้องมีถามว่าสเปคเขาเป็นยังไงสเปค
เราก็ส่งรูปเราไปแล้วส่งรูปน้องเราไปแล้วแทนที่เขาจะตอบกลับมาแบบถ้าเขาเป็นคนแบบเรียบๆอะเนาะเขาคงตอบว่าคนนี้ครับคนนี้นางตอบมาเป็นรูปกำแพงฮะผมว่ามุมเนี้ยสวยเฮ้ยไอ้นี่ตลกอ๋อมุมนี้ผมว่ารูปนี้สวยมุมนี้สวยซึ่งเป็นรูปเราแต่พูดไกลๆไอ้นี่ตลกไอ้นี่ตลกอุ๊ยคุยไปอุ๊ยทำไมฉันรู้สึกหวั่นไหว แล้วรายการได้เริ่มอย่างไรตกลงไม่ได้มีเริ่มเลยแต่ด้านมาเริ่มชีวิตคู่กันไปเลยก็คือส่งรูปตัวเองไปแล้วนางก็บอกว่าจริงชอบแบบสไตล์พี่แพทครับเขาแต่ก่อนเขาเรียกฉันพี่แพทบอกอุ๊ยจริงเหรอโอ้ยตายแล้วคุยอยู่ดีก็คุยกันไปเลยคุยไปคุยมาเดี๋ยวนะมันอายุเท่าไหร่โทษนะคุณอายุเท่าไหร่อ่ะอ๋อจะ21เฮ้ยจะ21ผมจะ37อยู่แล้วครับเดี๋ยวนะเราห่างกัน14ปีอ่อนกว่าน้องคุยอีกนะเอาแล้วมันแก๊ปมันห่างไปอ่ะมัน14ปีอ่ะแต่ก็งั้นก็คุยกันเป็นเพื่อนเป็นสนุกสนานเพราะเขาเป็นคนคุยสนุกคุยไปคุยมาก็นัดเจอกันหน่อยบอกคุณอยู่ภูเก็ตผมอยู่กรุงเทพไงดีอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาหาบินตีตั๋วจากภูเก็ตมาไม่ได้ถ่ายรายการด้วยนะเดี๋ยวนะคุณตีตั๋วไปกลับหรือตีตั๋วมาอย่างเดียวตีตั๋วไปกลับทิ้งตั๋วกลับว้ายจักระเดียมไหมพอเจอยายแพทปุ๊บอะนางทิ้งตั๋วกลับเลยว้าวซึ่งทุกวันนี้บอกให้นางซื้อตั๋วกลับอยู่นะตอนนี้ยังไม่กลับเลยแม่ง3 ปีครึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่กลับภูเก็ตยังไม่กลับภูเก็ตก็เขาก็เข้ามาในชีวิตเหมือนเพื่อนแม่ค่ะแล้วก็ให้เจอเลสเลยวันแรกก็เจอแพทไม่ได้แนะนำอะไรก็แบบนี่พี่พีที่เด็กๆที่บ้านจะเรียกกันน้าพีตอนแรกเขาเรียกน้าพีเพราะว่าเป็นแบบน้องแม่เพื่อนแม่น้าพีเสร็จคนนี้เข้ามาถึงเขาจอยเลยวันรุ่งขึ้นเขาพาไปฮาร์เบอร์แลนด์เลยโอ้ยมันจบตั้งแต่ฮาร์เบอร์แลนด์นี่คือแล้วความเจ๋งของยายพีคือเขาเอาหลานแพทไปอีก3 คนแปลว่าฮาร์เบอร์แลนด์วันนั้นอะ1 คนแล้วเขาเอาเด็กไป4 คนกลับมาทุกคนแบบน้าพีนะไปแล้วอีนี่เซอร์ไพรส์ปล่อยไปคนเดียวด้วยเพราะทำงานตายแล้วอยากไปนักไปเลยกลับมาเด็กๆแบบน้าพีเฮ้ยไอ้นี่ไม่ธรรมดาจนไม่รู้ว่าอะไรมันเกิดอะไรขึ้นจนมันอยู่กันมา3 ปีกว่าจนทุกวันเนี้ยเวลามีปัญหาหรือทะเลาะอะไรกันหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแม่งอนพ่ออย่างเงี้ยเลสจะกังวลมากกังวลว่าแม่จะไล่พ่อออกจากบ้านไม่ได้กังวลว่าฉันจะเสียใจเดี๋ยวเพื่อนเขาหายใช่ก็เลยแบบว่าจริงๆความรักมันไม่กะเกณฑ์อะไรเลยนะเพราะกับคนเนี้ยแพทไม่มีความคาดหวังแพทไม่มีมาตรฐานไม่มีว่าเธอจะเป็นใครอ่ะสิ่งที่แพทเห็นคือเขาอะเสมอต้นเสมอปลายณวันเนี้ยเหมือนกับวันแรกเลยค่ะณวันนี้นะ3 ปีกว่าเนี่ยมันหาสำหรับแพทมันหายากมากแล้วอะที่จะเจอผู้ชายที่ณวันเนี้ยมันยังเหมือนวันแรกได้ยังไงอะไม่ใช่แค่กับเรากับคนรอบตัวเราอันนี้สำคัญคือคนที่จะเข้ามาหาแพทอะมันเหนื่อยนะคะมันเหนื่อยตรงที่ว่าเราก็เป็นเสาหลักอยู่แล้วแล้วพอเขาเข้ามาเขาต้องซัพพอร์ตเสาหลักอีกทีหนึ่งอะเพราะนั้นเขาต้องมีความเข้าใจเยอะซึ่งแพทย์โชคดีที่เขาอะเข้าใจแล้วระหว่างทางเนี่ยตอนที่พ่อพีเข้ามาเนี่ยลูกมีสะกิดบ้างไหมแบบแม่มีแบบคอมเมนต์อะไรไหมแม่คนนี้น่ารักแม่พ่อเขาสนุกแม่คนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีคอมเมนต์อะไรช่วงจังหวะแบบ4 เดือนแรกค่ะคุยกันมาแพทย์เป็นคนแบบชอบคนง่ายแต่รักคนยากหมายความว่าแพทย์มีโปร4 เดือนคือแพทย์ก็ไม่รู้มันเกิดจากอะไรเพราะแพทย์ไม่ได้คาดหวังมันเหมือนอยู่ดีๆเราก็รู้สึกว่าโอเคมันน่าจะไม่ได้ไปกันต่อนะเหมือนมันมีอะไรสักอย่างในชีวิตที่แพทย์รู้สึกว่าคุณอาจจะไม่ตอบโจทย์อะเราอาจจะต้องแยกย้ายอะ4 เดือนนะคะคุยกันมา4 เดือนแล้วคนที่กลายเป็นคนที่แบบเฮิร์ทที่สุดคือลูกแบบเฮิร์ทมากลูกแบบไม่ให้พ่อไปได้ไหมไม่ให้นพีไปได้ไหมโธ่เหตุผล
ในระหว่างนั้นแพทย์ก็เวทดูว่าจริงๆเรื่องมันไม่ได้ใหญ่หรอกแต่เราแค่กลัวที่จะมีปัญหาแล้วก็ตัดแต่เอาโอเคพอเรากลับมามองลูกเราก็บอกว่าแบบแสดงว่าเขาคงมีความสุขมากๆเขาถึงพูดคำนี้ออกมาแล้วประจวบกับคุณพีอ่ะเขาอดทนสิ่งเนี้ยสำคัญมากคือเมื่อเรามีชีวิตคู่เมื่อคนนึงไม่อดทนและอีกคนก็ไม่อดทนยังไงก็ไม่รอดแต่ความโชคดีของแพทย์คือณวันที่แพทย์จะไม่อดทนอ่ะคนข้างๆแพทย์เขาดันอดทนเพราะถ้าวันนั้นเขาไม่อดทนจะไม่มีวันนี้จะไม่มีเลยแล้วมันก็เป็นความโชคดีของแพทย์อีกอย่างหนึ่งที่วันนั้นแพทย์คิดได้ว่ามันควรให้โอกาสตัวเองอีกสักครั้งไม่ใช่ให้โอกาสเขานะคะให้โอกาสตัวเองได้คิดใหม่อีกรอบหนึ่งก็เลยไม่ได้ให้เขาไปแล้วทีนี้พอถึงวันที่เราตัดสินใจแล้วว่าผ่านโปรแล้วเข้ามาอยู่ในชีวิตแล้วเริ่มที่จะสนิทกันมากขึ้นวันที่เขาเรียกคุณพีว่าพ่อพีจุดเริ่มต้นมันเขาเรียกเองหลายๆคนตอนแรกๆก็ดราม่าว่าแบบว่าทำไมแม่ให้เรียกคือแพทย์ไม่เคยสอนอะแต่คุณพีเรียกแพทย์ว่าแม่ตามลูกเขาเรียกตามลูกทีนี้พอมันมีแม่เลสเขาก็เลยไปตั้งชื่อคุณพีว่าพ่อแค่นั้นเองจังว่าเขารู้สึกแพทย์อะบอกแพทย์เป็นคนบอกแล้วว่าแพทย์ไม่เคยใส่ข้อมูลคือไม่ต้องแพทย์เป็นคนไม่ยัดข้อมูลว่าเธอต้องรักเขานะเธอต้องทุกอย่างมาเองไม่แพทย์ไม่เฉยๆทุกอย่างมันคือความรู้สึกจังว่าเลสอะมีเขาเกิดความรู้สึกกับคนนี้มากจนเอ่ยคำนั้นออกมานานไหมคะตอนที่สักพักเลยค่ะเป็นปีอะเป็นปีแพทย์ก็รู้สึกว่าโอเคมันแล้วเรารู้สึกไงตอนนั้นแพทย์ก็ยิ่งรู้สึกดีที่ลูกเรามีความสุขสิ่งเดียวอย่างที่แพทย์บอกคือแพทย์อยากเห็นทุกคนมีความสุขแล้วแพทย์จะบอกกฎเหล็กของเราสองคนคือเราจะไม่ทะเลาะกันต่อหน้าลูกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรนั่นคือสาเหตุว่าทำไมแพทย์ถึงชอบพิมพ์ด่าเขาชอบพิมพ์หักมุมมากเลยมันเป็นไอเดียคือเขาชอบพูดแต่แพทย์รู้สึกว่าเวลาพูดอะอารมณ์นะโมเมนต์นั้นน่ะมันแย่ลงทุกครั้งเลยอะคือแพทย์จะรู้สึกแบบพิมพ์ในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วอ่านอีกรอบทบทวนใช่ที่กูอยากคุยกับเขาปะวะอันนี้โอเคอันนี้แหละคือประเด็นจริงๆดีนะแล้วส่งพอมันได้เรียบเรียงมาละคำพูดความคิดดีกว่าที่ทะเลาะกันเลยมันยังไม่ทันเรียบเรียงความคิดออกมาเป็นคำพูดบางทีจะพูดอะไรที่เราเสียใจออกไปใช่เยอะมากๆเราผ่านมาแล้วอะแล้วตอนที่น้องเรย์เรียกพ่อพีคุณพี่รู้สึกไงพ่อรู้สึกไงพ่อรู้สึกไงจริงเราต้องสั่งเขาด้วยนะจริงก็ไม่ไปต่อรู้สึกยังไงคะตอนน้องเรียกคุณพ่อดีใจครับแอบร้องไห้จริงร้องไห้แบบร้องเลยหรือว่าแอบไปร้องโอ้ยไปร้องไห้เขาไม่ชอบร้องไห้ต่อหน้าลูกก็ดีแล้วเขาไม่ชอบแสดงความเซนซิทีฟทั้งที่มันเซนซิทีฟจะตายเขาชอบให้ลูกมองว่าเขาคือแบบgentleman เป็น best man for mom always เงี้ยก็เขาก็จะเป็นแบบเห็นทุกทีเนี่ยน้ำตาจะไหลอีกแล้วเคยดูเขาไลฟ์กันอ่ะตอน racing เล็กกว่านี้หน่อยแล้วเขาไลฟ์ด้วยกันอ่ะมันดูแบบเข้ากันได้ดีดูแบบกลมกลืนมากจะเป็นพ่อลูกก็ได้จะเป็นพี่ชายกับน้องชายมันคือได้แล้วมันรู้สึกแบบเรารู้สึกกับเขาไปด้วยอ่ะตอนที่เราดูเขาไม่ใช่แค่กับเลสนะกับแพทด้วยแพทรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเราสองคนอะที่มันอยู่ได้ยาวขนาดนี้มันไม่ใช่ความรักแบบสามีภรรยาหรือแบบแฟนนะคะคือเราสองคนอะอยู่กันเป็นเพื่อนสาวบางทีก็ต้องเป็นเพื่อนสาวให้เราเข้าใจเป็นเพื่อนทำงานเพราะถ้าแพทไม่มีเขาหลังบ้านแพทก็เจ๊งเหมือนกันอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นสามีภรรยากันบางวันก็กลับมาเป็นแฟนกันบางวันอย่างเงี้ยคือมันเลยทำให้เรามีอะไรคุยกันได้เยอะกว่าการที่จะถามว่ากินอะไรวันนี้สนุกไหมมันมีอะไรแบบให้คุยกันเยอะมากสิ่งหนึ่งที่เขาเคยพูดกับแพทคืออะไรนะพ่อที่เธอรักฉันเพราะอะไรนะรวยชอบมากอ่ะเห็นแล้วเก่งมากยังไงไม่อดแน่ๆอย่างเงี้ยล่ะต่อปากต่อคำมันอยู่ด้วยสนุกอันนี้จริงไม่จริงเพราะอะไรนะก็แม่เขาเลือกพีในวันที่ไม่มีอะไรอ๋อเขาดูแล
คือมันแล้วแต่คนอ่ะ ค่ะ เผอิญว่าเราอ่ะมันฟูแล้วใช่ไหมวงกลมของเราอ่ะ คือมันจะเต็มอยู่แล้วมันขาดอยู่นิดนึง ซึ่งไม่ใช่เงิน ไม่ใช่เงินไม่ใช่อะไรเลย มันคือความสุขจากคู่ชีวิต แล้วเผอิญเขาคือคนนั้น ส่วนเขาอ่ะมองว่าอะไรวะผู้หญิงคนเนี้ยจริงๆอ่ะหาคนอื่นก็ได้ทำไมเป็นเขาวะเขาอะรู้สึกว่าเขาอะโชคดี ในสิ่งที่เขาพูดกับแพทในวันที่เขาbrokeเขาบอกเขาbrokeจริงๆนะคือเขาไม่มีนะแต่เราอะบอกว่าไม่เป็นไรก็ดูแลได้ใช่เราบอกว่าเราไม่เป็นไรขออย่างเดียวคืออย่าต้องมาเบียดเบียนกันbrokeของเขาอะไม่ได้brokeแบบว่าถึงขั้นต้องหยิบยืมแพทนะคะbrokeของเขาหมายถึงเขาไม่มีรถไม่มีบ้านไม่ได้มีเงินเก็บเยอะแต่เลี้ยงตัวเองอะถ้าอยู่คนเดียวเขาอยู่ตัวเองได้แต่แพทบอกว่าโอเคก็ไม่เป็นไรแพทบอกไม่เป็นไรเขาก็เลยให้ค่าแพทมากพอวันนี้เรามองกลับไปคือคนนี้แหละที่แพทหาคือคนที่มองเห็นค่าของเรานี่คือเป็น the missing piece แพทก็คิดอย่างนั้นนะแต่แพทจะไม่ได้คาดหวังนะวันนี้แพทโชคดีที่แพทเจอเขาแต่แพทจะบอกเขาเสมอว่าอย่าสัญญาเราไม่รู้อนาคตเราจะเป็นยังไงอย่างเช่นล่าสุดอย่างเงี้ยเขาอยากสักหน้าแพทไว้บนแขนอีกข้างนึงที่ว่าตอนเมื่อกี้คิดภาพเป็นสักหน้าตกใจสักหน้าแพทอะไรเงี้ยคือเขาอะเป็นรูปเราสักดัวลิป้าไว้ก็ถามมันว่าสักทำไมวะทับไปได้ไหมล่ะทับดัวลิป้าได้ไหมคือเขาอะสักหน้าแม่สักหน้าพ่อแล้วเผอิญเขาอะไปเห็นฝรั่งคนนึงแล้วเขาอะอยากได้สักใครสักคนหนึ่งไว้ตรงไหล่นี้แล้วเผอิญตอนนั้นเขาชอบดัวลิป้าเขาก็สักไว้เราก็แบบหน้าเมียมึงป่ะเนี่ยแล้วมาบอกมาแกล้งหลอกว่าเป็นหน้าดัวลิป้าเปล่าหน้าแฟนเก่ามึงป่ะเนี่ยมาเขาบอกดัวลิป้าจริงๆไหนช่วยดูเดี๋ยวช่วยดูใช่เขาสักจริงหรือเปล่าเสร็จแล้วช่วงชีวิตนึงตอนเป็นวัยรุ่นเขาอกหักเขาก็เลยไปสักครอบครัวต้องมาก่อนตอนแรกอ่ะเราก็แบบผู้ชายคนนี้น่ารักจังเลย Family First ไอ้บ้ามันรักครอบครัวพอมาถามเรื่องราวตอนหลังบอกอ้าวมึงสักเพราะอกหักนี่หว่าเขาอกหักแล้วตอนที่เขารักแฟนคนเนี้ยเขาแบบไม่กลับประเทศไทยเลยแล้วพอผู้หญิงทิ้งเขาเลยคิดได้ Family First เขาก็เลยไปสักครอบครัวต้องมาก่อนภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษภาษาไทยและอังกฤษ Oh my god อังกฤษเราก็เลยกลับบ้านเสร็จมันมีอยู่ตรงนึงตรงนี้พวงมาลัยที่ไม่สมบูรณ์คือสักตอนเมาแล้วก็บอกช่างสักว่าสักอะไรก็ได้ปรากฏสักอะไรก็ได้ที่ไม่ได้อ่ะเขาพยายามลบแล้วมันเจ็บเขาก็เลยถามว่าจะถักทับก็เลยอยากจะสักเป็นหน้าเราแพทรู้สึกว่าแพทไม่อนุญาตเรือนร่างของคุณอ่ะคุณสักอะไรที่มันจะอยู่กับคุณไปจนวันตายที่ไม่ต้องมานึกถึงกันดีกว่าแพทบอกเขาว่าเราบอกอนาคตไม่ได้วันนี้รักกันแต่พรุ่งนี้ไม่รู้เกิดวันนี้สมมติอนาคตเราสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วหน้ากูต้องอยู่บนแขนหน้าเมียคนเก่าต้องอยู่บนนี้เธอต้องคิดถึงเมียคนใหม่เธอบ้างนะลบมันเจ็บนะเว้ยใช่ค่ะแม้แต่ชื่อแพทยังไม่ให้สักเลยแพทบอกว่าถ้าจะสักหน้าลูกแพทไม่ติดเพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปีเขาคือลูกคุณแต่ถ้าสักหน้าแพทวันนึงเราอาจจะเป็นแค่ใครสักคนก็ได้เพราะนั้นไม่เอารู้สึกว่าแพทเหมือนใช้ชีวิตกับณปัจจุบันอะday by day ไม่ต้องไปคิดถึงในอดีตไม่ต้องไปคิดถึงในอนาคตแต่เอาวันเนี้ยที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขแล้ววันเนี้ยเราก็อยู่กับคุณพีแล้วเราก็มีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าแบบมาเติมเต็มกันละกันใช่คราวเนี้ยเดียเคยติดตามก็จำได้ว่าแพทบอกว่าเตรียมตัวที่จะมีน้องอีกคนมีน้องให้เลซิ่งใช่เล่าให้ฟังหน่อยจริงๆมันต้องแบบย้อนกลับไปคือแพทไม่มีแพลนที่จะแต่งงานด้วยซ้ำแล้วอยู่ดีๆวันหนึ่งอ่ะแพทก็หันไปบอกเขาไปแต่งงานกันป่ะเราไปแต่งงานกันไหมเราไปแต่งงานอ่ะแบบเอาง่ายๆนั่นเขาก็ดีใจคือเขาไม่แพทก็คิดว่าเขาอาจจะแอบหวังแต่คิดว่าหวังนั้นมันน่าจะไม่ได้เกิดขึ้นเขาก็ดีใจว่าโอ๊ยผู้หญิงคนที่แบบไม่มีแพลนอ่ะจะแต่งงานอ่ะจะแต่งงานเขาหนักไปกว่านั้น
เดี๋ยวเรามีลูกให้เธอนะหนักไปกว่าเพราะเราอะบอกแล้วว่าเราจะไม่มี ค่ะ เดือนหน้าเนี้ยแพท39อะพี่39อะแล้วแพทบอกว่าแพทไม่น่าไหวแล้วมันห่างกันเลสเยอะแต่อยู่ดีๆก็แบบพลิกโอเคเราจะมีลูกให้คุณนะแพทมองหน้าผู้ชาย2คนในชีวิตอะแล้วแพทรู้สึกว่าโอเคถ้าเรามี2คนนี้น่าจะมีความสุขที่สุดคือไม่ใช่เราละเรามองถึงคุณพีกับเลสพอเราได้เห็นว่าเราพูดว่าเราจะมีน้องอะเพราะหนุ่ม2คนของเราอะตาลุกวาวมากเราก็เลยแบบโอเคเราจะมีลูกให้คุณนะเขาก็รู้สึกดีใจอะค่ะขั้นตอนก็ตอนนี้ก็คือปล่อยอยู่แต่ว่ายังไม่มาเอาแล้วแม่เหมือนเราเคยคุยกันในรายการเก็บไข่ใช่ไหมเรื่องเก็บไข่แต่แพทย์อยากธรรมชาติค่ะโอเคในเมื่อเราอะไปตรวจร่างกายมันเสียอยู่ใช่ไหมแม่แล้วคุณหมอบอกว่าคุณพีเขามีซูเปอร์แมนอยู่ลูกชายเขาเป็นซูเปอร์แมนตัวพุ่งอะเข้าใจเราก็คิดว่าธรรมชาติก่อนพอเราไปอัลตราซาวด์มดลูกเราก็สวยซะเหลือเกินมันก็ต้องธรรมชาติซึ่งดอกแรกไม่มาแล้วก็บอกซูเปอร์แมนอยู่ไม่ทำงานเลยซูเปอร์แมนหลับทีเนี้ยคนที่ซีเรียสกลายเป็นเขาคือกดดันเริ่มกดดันเพราะอะไรรู้ป่ะที่รู้ว่าซีเรียสเพราะแพทย์ปวดฉี่ไม่ได้เลยนะทำไมอะให้ตรวจว่าไข่ตกยังจะได้ใช้แบบไหนจะฉี่แล้วมันซื้อมาเป็นโหลเลยแล้วก็บอกเธอเอาสบายๆเนาะอย่าต้องให้ตรวจทุกฉี่เลยเอ็นดูทุกวันเนี้ยเขาไม่คุยกับเมียเขานะเขาคุยกับ ChatGPT อันนี้เรื่องจริงเขาถามแชทแล้วว่าต้องตรวจยังไงแล้วล่าสุดอะต้องเป็นเราที่ต้องนับวันประจำเดือนกับไข่ตกไม่ผัวนะใช่แล้วก็เรียกใช่เอากี่คนเดี๋ยวนี้มันมีแอปนะ2ไปเลยทีเดียวแม่ไม่ไหวหมายถึงว่าท้องรอบเดียวเลยเดี๋ยวนี้มันมีแอปนะมันใส่เข้าไปเลยรู้ใช่ป่ะมันมีแอปแบบเมนมาวันแรกแล้วมันจะคาลคูลเลตแล้วมันก็ตามโดดมาแล้วเขาทำกันบ้านเขาดีแล้วน้องเรสมีบอกแม่ไหมว่าอยากได้น้องสาวหรือน้องชายแพทย์ว่าเขาได้หมดแต่ว่าแพทย์เลยต้องอธิบายกับเขาว่าน้องอ่ะเวลาเราอู่แวะมาเราไม่ได้จะเล่นฟันดาบกันได้เลยนะใช่คือแพทย์เรียนกันก่อนนะแพทย์เข้าใจว่าเขาคิดว่าพอเดี๋ยวมีน้องปุ๊บอ่ะเขาจะมีเพื่อนเล่นเลยคือเขากะเล่นฟันดาบกับน้องเลยแล้วบอกว่าไม่คือกว่าจะเล่นได้มันต้องสัก 2-3 ขวบนะลูกแปลว่าระหว่างทางอ่ะเราต้องช่วยกันนะก็เลยบอกช่วยแม่ไหมเขาบอกเขาช่วยเขาก็บอกเดี๋ยวให้น้องนอนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยโอเคงั้นซึ่งดีนะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นทิปที่เดียก็ได้มาว่าแบบถ้าพี่รู้สึกว่ามีความรับผิดชอบว่าน้องที่กำลังจะเกิดมาเป็นความรับผิดชอบของเขาด้วยเนี่ยเขาจะรู้สึกว่ามันสำคัญเขาแบบเขาเป็นซุปเปอร์ฮีโร่1คนเลยที่จะต้องมีส่วนมี3คนอ่ะแม่เขาหยุมหัวกันไหมหยุมทุกวันเลยตอนเนี้ยทุกวันเลยหยุมหัวกันสุดทีนี้พอเราเริ่มสร้างครอบครัวแล้วมีคุณพีมีน้องเรซิ่งแล้วเดี๋ยวกำลังจะมีตัวเล็กตัวน้อยมาอีกคนหนึ่งนะคะการที่เราจะต้องให้เขาไปเจอกับคุณพ่อเพราะว่าเห็นว่าวันเกิดน้องที่ผ่านมาคุณพ่อก็มาด้วยใช่ไหมใช่ค่ะหรือว่าด้วยความที่คุยกันตั้งแต่ต้นก็คือปล่อยให้เป็นธรรมชาติไปหมดเลยเราก็ไม่ได้กักเกณฑ์อะไรคล้ายๆกันกับตอนช่วงต้นเลยเหมือนเดิมค่ะอยากมาแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งน้องต้องก็ไปแฮงเอาท์กับคุณพ่อบ้างแล้วคุณพ่อก็มีคนใหม่ลุยให้เต็มที่เลยเนาะเราไม่มีคอนดิชันอะไรเลยเนาะไม่อะไรก็ได้ให้ทุกคนมันมีความสุขคือแพทยังอยู่เบสกับความสุขอ่ะคือพลังเราอ่ะถ้าวันนี้แม่ไม่มีความสุขอ่ะมวลทุกอย่างมันจะไม่ส่งต่อเนาะไม่มีทางที่ลูกหรือคนรอบข้างจะมีความสุขแล้วแพทอ่ะคือเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วแพทเป็นคนพูดแล้วหมดเช่นแล้วไปโอเคจบลืมบ่นละจบค่ะมันเหมือนพอเราพูดปลดปล่อยอ่ะมันเลยไม่มีสารอะไรมามวลในสมองเลยอ่ะมีแต่แบบจะกินอะไรจะทำอะไรจะไปไหนอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ส่งต่อไปที่เรซิ่งด้วยกับคนในครอบครัวด้วยเรชอบบอกว่าแม่ขี้บ่นแต่พักว่าเอาบ่นก็แปลว่ายังรักไงถึงได้พูดแต่แพทบ่นแล้วแพทจบแล้วแพทเป็นคนที่ตั้งแต่เล็กจนโตแพทไม่เคยแบบซอฟอ่ะคืออย่างพี่แอร์แพทไม่รู้อ่ะหรือพี่เดียหรือพี่แอมจะแบบตอนลูกเล็กๆจะเป็นแบบ
อ๋อก็คือนี่ข้อดลูกมาวันแรกก็คือบ่นเลยตั้งแต่วันแรก ใช่คือแพทย์แบบจ้าอุ้ยไม่มี ค่ะ เฮ้ยตั้งแต่วันแรกเลยเฮ้ยร้องทำไมอะเลยเพื่อนถามว่านี่คุยกับใครวะ ลูก คุยแล้วเวลาเพื่อนอะตอนเล็กๆมาแล้วชอบแบบเอ้ยจุ๊บเป็นอะไรพูดเสียงปกติ ไม่ได้มีเสียง2เสียง3ใช่แพทย์ก็แบบเป็นอะไรพูดกับเขาปกติเพราะฉะนั้นเลสจะรับแบบนี้มาตั้งแต่เกิด อาจจะเป็นเหมือนพี่แอมนะพี่แอมก็แบบเป็นคนที่เลี้ยงลูกแบบคุยกับเขาเหมือนเป็นผู้ใหญ่คนนึงอะ เหมือนเลี้ยงให้เขาเป็นผู้ใหญ่ แบบคุยปกติ คือของพี่แอมปกติเหมือนแพทไหมที่แบบทำแบบนี้ทำไม ทำแบบนั้นเลย ไหมอ่ะ ใช่คุยเป็นผู้ใหญ่คนนึงสมมุติว่า ใช่ไหม มาดึงผมเราเงี้ยเราก็จะดึงกลับแล้วถามว่าแต่ไม่ได้ดึงด้วยความโกรธนะก็ดึงแล้วก็บอกว่าเจ็บหรือเปล่าเจ็บอ้าวแล้วแม่เจ็บเมื่อกี้ถ้าไม่อยากให้ใครทำกับเราแบบนี้มันอาจจะดูเป็นคำสอนง่ายๆอะนะแต่ว่าถ้าเธอไม่อยากให้ใครดึงผมเธอให้เจ็บเธออย่าไปทำคนอื่นเราจะเลี้ยงเขาเป็นผู้ใหญ่คนนึงเลยอะเพราะเรามีความรู้สึกว่าในวันหนึ่งเขาก็ต้องโตเราจะไม่สอนแบบว่าเขายังเด็กอยู่เดี๋ยวโตเขาก็รู้เรื่องเขายังเด็กอยู่เดี๋ยวโตเขาก็เข้าใจเราจะเป็นผู้ใหญ่ หกล้มปุ๊บเจ็บไอ้พื้นบ้าเอ้ยทำลูกจะตีพื้น ขอชี้คนหนึ่งขอพูดไม่ใช่ฉันคุณยายค่ะคุณยายค่ะคุณตาคุณยายคนรอบข้างนี่แหละที่โต๊ะละนี่นะโต๊ะนี่ มัน ใช่ เป็น ไหม วิถีบ้านนั้นก็เป็นวิถีโบราณไม่เป็นไร หรือนี่เสียสละเช่นพี่น้องแบบจะเอาพี่ไม่ให้ถ้าเป็นปู่ย่าตายายก็เฮ้ยให้น้อง เราต้องเสียใจให้น้อง เป็นแพทคือไม่อันเนี้ยใครหยิบก่อน ไม่อันเนี้ยถามใครหยิบก่อนไอตัวเล็กก็พูดละพี่เลสค่ะอ้าวก็ต้องเลสเล่นก่อนไหมล่ะแปลฉันคืออย่างนี้เลยอ้าวแล้วเป็นคนพูดอย่างนี้ตลอดอ้าวก็ต้องเลสก่อนไหมล่ะเราอ่ะซึ่งมันเป็นคำสอนของเจนนี้นะเจนก่อนเนี่ยฉันนี่แหละเจอฉันพี่คนโตน้อง2 คนฉันเล่นอะไรอยู่อีดังอ่ะน้องชายแม่งเอาส้นสูงฉันไปใส่ตั้งแต่ตอน2-3 ขวบใส่เลยจ้ะแม่เนี่ยดังเอาไปแล้วเอาคืนเสียสละให้น้องเล่นแป๊บเดียวเหรอเขาก็เอามาคืนแม่น้องใส่ส้นสูงเนี่ยนะของเดียนะน้องไปใส่ไม่ได้นี่ก็ใส่เล่นอยู่ก่อนอะไรเงี้ยแต่เขาจะต้องสละถ้าแบบรุ่นเก่าเขาจะต้องให้น้องเขาจะต้องให้น้องนี่คือเจนอัลฟาเลยนี่คือแม่เจนอัลฟาแล้วร้องทำไมเดี๋ยวแม่ถาม Chat GPT ก่อนเดี๋ยวก่อนเลิศนี่เจนอัลฟาเลยผัวอัลฟาหนักเลยตอนนี้คือเราเป็นฟิลนี้เด็กมันเลยจะกลัวหรือจะตลกหรือจะสนุกแต่ก็เข้าใจแพทย์จะชอบโวยวายไปก่อนกับลูกแล้วก็หายโวยวายให้เขาหยุดเฉยๆซึ่งผัวก็จะถามว่าแล้วทำไมพูดดีๆตั้งแต่แรกวะเพราะว่ามันเป็นการแบบทำให้บรรยากาศตอนนั้นอะมันดูมีอะไรเฉยเดี๋ยวมันจะน่าเบื่อเกินไปเขาบ่นผมตลอดว่าผมไม่ชอบทำให้มันอย่างเช่นเลสทำเนี้ยเลสจะทำอย่างนี้ทำไมอะเฮ้ยแม่ไม่เข้าใจว่ะใหญ่โตเล่นใหญ่ไว้ก่อน1 2 3เห็นแม่บอกแล้วอ้าวเดี๋ยวเห็นไหมเคยโดนดุคู่ไหมหมายถึงว่าคุณพีกับเลซี่รออะไรแม่ดุรออะไรอะครับยืนคู่โดนอย่างเช่นทั้งคู่เลยหยุดไหมจะหยุดกี่โมงโหพ่อวันนี้กินเลยดีวะสนุกดีออกใช่เพราะว่าก็สนุกอะแต่ว่าก็เป็นประมาณนี้แหละแย่เป็นไหมเข้าผีเข้าออกแต่โดยมวลรวมอะแต่ก็จะสนุกใช่ที่บ้านมันเหมือน1 วันพันเหตุการณ์ไม่เกินจริงสำหรับบ้านเราแต่ไม่น่าเชื่อก็คือแบบไม่เครียดเลยเพราะว่าคนมองมาอย่างที่แพทบอกเมื่อสักครู่ว่าคนอาจจะนึกว่าแบบอุ้ยเครียดมากบ้านนี้อะไรแบบนี้จะต้องเครียดเพราะว่าจะต้องทำงานตลอดเวลาแบบนี้นะทีนี้ก็เลยมีความรู้สึกว่าแต่ละบ้านที่อาจจะเจอเหตุการณ์เหมือนกันแต่ว่าวิธีการรับมือไม่เหมือนกันบริบทของแต่ละครอบครัวอาจจะไม่เหมือนกันให้แพทฝากถึงหน่อยแล้วกันสำหรับบางบ้านที่อาจจะยังแบบพยายามจะหาทางออกให้มันเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกคนในครอบครัวแต่ว่ามันอาจจะยังไม่เวิร์กอะลองใช้วิธีแพทดูไหมจะบอกว่าไม่พยายามเลยก็ไม่ได้ถ้าไม่พยายามเลยมันก็ไม่ได้อะไรเลยอะคือแค่แพทกำลังจะบอกว่าจะบอกว่าตัวเองไม่พยายาม
มันก็ไม่ใช่ มันจะมีจุดที่เรารู้สึกว่ามันโอเคไม่กดดันตัวเองจนเกินไปไม่คาดหวังจนเกินไปแต่ก็ไม่ได้ปล่อยจนไม่ได้อะไรในชีวิตเลยอะไรเงี้ยอย่างของเลสอ่ะแพทย์ไม่เคยกดดันลูกเรื่องเรียนเลยแพทย์จะบอกเสมอว่าเอาให้ผ่านคือโลกมันเปลี่ยนสมัยแม่มันมีอยู่ไม่กี่อาชีพที่เราทำได้เงินเราถูกสอนมาแบบนั้นแต่สมัยเนี้ยอะไรวะบางอาชีพเราไม่คิดว่าจะได้ตังค์ด้วยซ้ำอ่ะยังทำเราได้ตังค์เลยเพราะฉะนั้นแค่ให้เรียนให้มันแบบไม่ต้องดีเอาพื้นฐานอ่านออกเขียนได้เรียนไม่ต้องตกเพราะว่าตกปุ๊บอะเวลาเราซ้ำชั้นน่ะแม่เสียตังค์ซ้ำอ่ะอันนั้นคือเรื่องใหญ่มันจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายแล้วลูกอันนี้แพทย์พูดจริงๆแพทย์ก็บอกเขารวมถึงเลสก็จะไปเจอรุ่นน้องอ่ะมันจะเขินอ่ะมันจะเขินอ่ะพูดความจริงเลยมันจะเขินส่วนเพื่อนเราก็จะไปแล้วเขาเข้าใจแล้วเขาก็พยายามเรียนไม่ตกเราขอแค่นี้ส่วนชอบอะไรให้บอกเดี๋ยวทำแต่ละบ้านมีวิธีไม่เหมือนกันหลักๆให้มันเข้ากับเราให้ได้มากที่สุดให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ไม่ต้องเปลี่ยนเอาแค่ปรับแพทย์ว่าเปลี่ยนไม่เลิศคนเรามันเปลี่ยนอะไรไม่ได้นานหรอกแต่ปรับเอาที่เราไม่เหนื่อยถ้าเรารู้สึกว่าอันนี้เราเหนื่อยจังเลยให้พักก่อนเพราะมันอาจจะไม่ใช่ทางที่แบบทางของเรามันถึงได้เหนื่อยขนาดนั้นแต่เวลาเราทำอะไรด้วยความเหนื่อยมากๆผลลัพธ์มันไม่ค่อยโอเคมันจะมีแต่ทำพลังลบให้กับตัวเองลองดูค่ะไม่มีถูกไม่ผิดมีผัวก็ไม่ถูกผิดมีผัวไม่มีถูกผิดมีแต่ความสุขกับไม่สุขก็เลิกมีความสุขก็ไปต่อมีลูกก็ไม่ใช่ภาระมองให้มันเป็นความสุขให้เป็นเพื่อนแล้วอย่าไปคิดว่ามีลูกเพื่อให้ลูกมาเลี้ยงเรามีเขาเพราะเราอยากมีจริงๆเราอยากมีเพราะอะไรเพราะเราอยากมีความสุขบางอย่างเพิ่มขึ้นเราถึงมีเขาเพราะนั้นอย่าทำให้เขาทุกข์แพทย์ไม่เคยบิวให้ลูกต้องแบบรักแม่กตัญญูไม่แพทย์บอกลูกเสมอว่าจงโตไปแล้วเลี้ยงตัวเองได้เงินจะให้แม่หรือไม่ให้แม่ไม่ติดแพทย์ชอบพูดติดตลกกับเพราะแม่รวยมากแม่รวยมากแม่ต้องให้ก็ได้แต่อย่าต้องกลับมาเอาภาระมาให้แม่ก็พอทำตัวเองให้ดีแม่ขอแค่นี้ในทุกๆวันแล้วก็ถ้าวันนึงแม่เกิดมีปัญหาอะไรในชีวิตเป็นผู้ป่วยติดเตียงหรือเป็นคนแก่ที่ต้องอยู่บ้านคนเดียวหรืออะไรแล้วแต่อย่าทิ้งแม่ไว้ที่บ้านเอาแม่ไปเจอเพื่อนเอาแม่ไปศูนย์เลยไปศูนย์ได้มีเพื่อนอย่าคิดว่าเป็นเรื่องอกตัญญูอย่าคิดว่าเฮ้ยมันทิ้งแม่ไปใครจะมองเราไงไม่ต้องไปสนใจคนอื่นถ้าลูกจะต้องทิ้งแม่ไว้ที่บ้านแล้วลูกต้องมาพะวักพะวงเพียงแค่คำว่ากตัญญูอย่าทำเอาแม่ไปไว้ที่นั่นแม่มีความสุขมากกว่าจริงล่าสุดมันจะเอาแพทไปส่งแล้วนะแม่ไปเลยไหมเอาถามคุณพีทุกวันนี้คุยกันตอนโตเลสมีแผนยังไงเอาแม่ไปส่งไม่ใช่คือรอให้แม่แก่หรือเดินไม่ได้ให้เป็นไม่ใช่อย่างก่อนสงสัยเรากรอกข้อมูลผิดนะกรอกเร็วไปนิดเอาไว้อยากพูดถึงคุณพีเพราะว่าฟังมาเรามีความรู้สึกว่าแบบคือเขาอาจจะแบบมีความแบบเขินๆใส่กันแบบเป็นเพื่อนๆกันอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วว่าความสัมพันธ์เขามันแบบลึกมากมันลึกมากค่ะใช่ไหมคะพูดให้เขาชื่นใจหน่อยค่ะเขาชื่นใจอยู่แล้วแหละแพทย์เป็นคนไม่ค่อยบอกรักอยากฟังค่ะแพทย์ไม่ค่อยบอกรักไม่เลยแล้วเป็นคนไม่หวานด้วยน้อยมากวันไหนหวานนี่คืองงแล้วคือผัวงงแล้วเป็นไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกันเลยไม่แต่คือแพทเคยพูดกับเขาคำนึงว่าณวันเนี้ยแค่ตื่นมาแล้วแค่คิดว่าจะไม่มีคุณอยู่ข้างๆผมก็เสียใจแล้วนะคะบอกรักแบบไม่บอกรักพลังบวกเชิงลบเขาบอกนะเขาเล่กับนี่เราให้แล้วเหรอตอนแรกฉันก็คิดว่า EP นี้นะทิชชู่จะไม่เข้าหมายว่าแบบจริงๆคือเราไม่รู้ว่าเรารักคนข้างๆมากขนาดไหนไงแต่พอเราแค่นึกอย่างที่แพทบอกว่าแบบถ้าพรุ่งนี้ไม่อยู่แล้วไม่ได้อยู่ยังไงวะอย่างนี้นึกไม่ออกอันเนี้ยมันเป็นคำที่แพทก็เพิ่งนึกขึ้นมาเหมือนแบบเนี้ยเหมือนพี่แอบอกว่าเราบอกรักเขาดิคือแพทเป็นคนไม่บอกรักจริงๆแล้วคุณพี่เขาบอกเราไหม
ทุกวัน โอ้มันจะเป็นแบบนี้แล้วคนแบบนี้จะเจอกับคนแบบนี้ ทุกวัน มัจะเป็นแบบนี้ แล้วอยู่บ้านเขาสิงเราปะเวลาอยู่บ้านอะ ที่แม่งมีเป็น100 เอเคอร์ 100 เอเคอร์ นั่งให้มันไกลหน่อยได้ไหมคะ เขาเป็นอย่างนี้เขารักของเขา เข้าใจคำนี้เลยคำว่าเขารักของ ของเขาโอ้ เวลาบ่นอะไรอย่างเงี้ยเขารู้แล้วว่าอาการเมียไม่ดีอ่ะหูมันจะแดงก่อน หูเขาจะแดงเหมือนเขารู้แล้วว่าไอ้ชีวิตกูอันซีเคียวแล้วแต่ว่าแล้วพอเราหันไปเรารู้แล้วว่าโอเคเขารู้สึกว่าอันซีเคียวกับเราเราก็จะแบบพ่อกินอะไรดีวะเปลี่ยนเรื่องไปก่อน ช่วยตัด แต่ว่ามูดเรายังไม่หายนะแต่เราจะเลือกว่ามึงเจอกูแน่พิมพ์ แต่นี่มันคือศิลปะการใช้ชีวิต ศิลปะ เพราะถ้าโผล่ออกไปปุ๊บอะบางทีมันจะโกรธหรือว่าบางทีมันจะลืมสิ่งที่เราด่าเขาไปแล้วไม่ได้ทั้งตัวเราและเขา ไม่ได้ อันนี้คือเป็นวิธีที่ดีมากเลยนะ แล้วไม่ชอบทะเลาะต่อหน้าลูกมากๆไม่ชอบให้ลูกซึมซับอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาจะโกรธหรืออะไรกันอะเราจะเงียบแล้วแพทก็จะแบบพิมพ์ไปว่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วก็พิมพ์ไปให้อ่านพออ่านเสร็จอะคำถามแพทคือเข้าใจไหมเขาบอกเข้าใจครับโอเคเข้าใจจริงๆนะแปลสิแปลสิ ขยี้อ่ะขยี้อ่ะ เหมือนคุยกับลูกอะเหมือนเวลาเราคุยกับลูก น่ารักนะวันนี้คือแบบสำหรับครอบครัวได้อย่างอื่นนอกเหนือจากท็อปิกที่เราคุยอีกอ่ะเราได้เห็นแบบมันเขาเรียกว่าอะไรสมัยนี้เขาเรียกว่าเป็น blended family เนาะ ใช่ ที่รู้สึกว่ามันลงตัวแล้วมันดีมากๆเลยสำหรับใครที่แบบว่ากำลังเผชิญปัญหาอาจจะไม่ได้ปัญหาหรือเป็นแค่บัมป์แบบนี้มันไม่ได้แปลว่ามันเป็นปัญหาหรืออุปสรรคเสมอไปบางครั้งหลังจากนี้มันก็เจออะไรที่มันแบบลงเอยหรือ missing piece เหมือนที่พี่แพทเจอวันนี้ก็สำหรับใครที่แบบว่ามีบัมอย่างนี้ก็อยากให้แบบเผื่อนึกถึงพี่แพทว่าแบบเอาตัวเองเอาความสุขตัวเองเอาความสุขของลูกเป็นหลักไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องคิดถึงวันพรุ่งนี้เมื่อวานอะไรเยอะแยะมากมายก็เอาความสุขเป็นหลักแล้วมันก็จะแบบโฮพีซโฮเคมันก็จะเติมเต็ม มันก็จะเติมเต็ม ชีวิตเราแล้วก็ทำให้เราได้ใช้ชีวิตแบบมีความสุขก็แบบว่าวันนี้ทุกคนที่ฟังอยู่ดูอยู่จะได้ข้อคิดดีๆจากแม่แพทค่ะคือใช้ชีวิตในปัจจุบันกับวันนี้แล้วทำให้มันดีที่สุดแล้วเรามีความสุขลูกเรามีความสุขครอบครัวเรามีความสุขอันนี้ก็ถือว่าแฮปปี้ที่สุดแล้ววันนี้ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณพี่แพทโอเคงั้นให้คุณแพทฝากผลงานนิดนึงคือผลงานเยอะมากจนไม่รู้จะไปตามตรงช่องทางไหนแล้วน้อยมากตอนนี้ด้วยความที่พอเราบอกว่าเราจะท้องอ่ะผู้จัดก็ไม่เรียกกูเลยเข้าใจผู้จัดก็ว่าเรียกแล้วมันจะท้องกี่โมงวะเราก็ไม่รู้หลักๆตอนนี้ค่ะก็คือไลฟ์ใน TikTok เนาะแล้วก็มีรายการช่อง3ที่ทำประจำอยู่แล้วแล้วก็ทำรายการตัวเองด้วยเหมือนกันเปิดร้านเหล้าก็คือมาเล่าเรื่องเนี่ยแหละความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยว่ามีโมเมนต์อะไรบ้างในชีวิตอย่างเงี้ยค่ะก็ทำเองในช่อง YouTube ตัวเองหาอะไรทำว่างๆไม่แล้วรายการช่อง3ที่เขาไปทุกเช้าอ่ะคุณพีเขาไปส่งด้วยนะน่ารักมากเพราะแอมไปจัดวิทยุที่มารีนนท์แล้วนางจะต้องวนมาจอดข้างบนก่อนเหมือนจะต้องให้ข้างล่างว่างใช่ไหมแล้วค่อยลงไปรับพี่แอมเห็นจริงจอด 9 โมงรู้จริงนี่ค่ะคุณแพทมาถึงที่รายการคุณแพทไม่ต้องเดินมาลานจอดรถเหมือนดิฉันนะคะคุณพีส่งข้างหน้าแล้วคุณพีก็ต้องมาวนรถรอพอ 9 โมงก็ราชรถมาเกยนะคะไม่แต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ไปส่งหน้าที่เขาตอนเช้าไปส่งลูกไปส่งลูกแพทขับมาเองเสร็จแล้วเขาแล้วไม่แล้วเขาจะนั่ง Grab ยิ่งหนักกว่าอีกเหนื่อยกว่าอีกคือโคตรน่ารักเลยคือเขาจะนั่ง Grab ตามมาจากรับเมียเขาเพื่อมาขับรถให้เมียเขาเฉยๆนี่กว่าเดิมฉันก็ไม่รู้ว่าเขาเอาจิตใจตรงไหนมาทำเหมือนกันดูรอแล้วว่ารออยากรอดูน้องของน้องเลซี่ตื่นเต้นมากน่ารักมากขอให้ติดเร็วๆนี้สุขภาพแม่และลูกแข็งแรงทุกอย่างเพอร์เฟกต์ดั่งใจหวังนะแม่คะแม่แพทกับพ่อพีค่ะขอบคุณมากขอบคุณนะคะวันนี้ก็ได้ข้อคิดดีๆมากมายเลยนะคะอย่าลืมติดตามรายการ Mothership Podcast นะคะเป็นเพลย์ลิสต์ใหม่ของพวกเรา3แม่เนาะก็ติดตามได้ในช่อง YouTube ลิเดียสลันลัดดีนอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ subscribe ด้วยค่ะบาย